สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวันทูทีวันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้เกม Tiny Grade ที่จริงแล้วจะเรียกว่าเกมก็ไม่ถูกเท่าไหร่ควรจะเรียกมันว่าโปรแกรมมากกว่า Tiny Grade เป็นเกมที่เพิ่งวางจำหน่ายอยู่ใน Steam ได้ไม่นานตัวเกมสามารถให้เราสร้างภายนอกของปราสาทบ้านหรือหมู่บ้านเล็กๆได้โดยที่ไม่ต้องจัดสรรทรัพยากรอะไรเราแค่สร้างมันและใช้ฟีเจอร์ในการถ่ายรูปถ่ายออกมาจึงเป็นที่แน่ชัดว่าหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายของ Tiny Grade ก็คือพวกเราชาว TRPG นั่นเองวันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ Tiny Grade ให้กับทุกท่านเราจะลองทุกทูลเทสทุกลิมิตซนทุกอย่างเอาละครับผมพบกับผม GM Vermilion ไปลุยกันเลยอย่างแรกที่สุดก่อนที่เราจะเริ่มนั้นตัวผมอยากให้ทุกท่านไปที่ Setting กันก่อนสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกท่านปรับนั่นก็คือระบบภาพโดยเฉพาะ Depth of Field ซึ่งก็คือการทำให้หน้าชัดหลังเบลอนั่นเองมันอาจจะดูสวยหากแต่มันจะสร้างความรำคาญให้กับเราเวลาเราสร้างแมปเป็นอย่างมากอย่างที่2คือการปรับ Sharpen ปรับให้สุดเพื่อความชัดของภาพอย่างที่3 CPU Eco Mode ระบบที่จะทำให้ภาพมันแย่ลงเพื่อการประหยัดแบตตัวผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยน่าจะเสียบปลั๊กไฟในการเล่นเกมกันอยู่แล้วตัวเกมเนี่ยทำการเปิดโหมดนี้ไว้เป็น Default ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับและอย่างที่4เนี่ยคือการปรับ Screenshot Format นะครับให้ภาพเป็น PNG หลังจากที่เราเซตติ้งกันเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มกันได้จริงๆสักทีอย่างแรกที่ต้องทำก็คือเราต้องกำหนดธีมของแมปที่เราจะสร้างกันก่อน Summer คือรูปแบบมาตรฐานที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษขณะที่ Autumn เนี่ยจะให้ฟีลอารมณ์ที่อบอุ่นสบายๆ Oden จะเป็นแนวลึกลับสยองขวัญ Witchcraft Flowery เนี่ยจะเป็นแนวสวยงามชวนฝันแฟนตาซีและสุดท้าย Winter เนี่ยก็จะได้เป็นบรรยากาศฤดูหนาวคริสต์มาสโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราเลือกธีมแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกลับมาเปลี่ยนมันได้เว้นแต่เราจะสร้างแมปใหม่ธีมพวกนี้จะใช้แอสเซทหรือก็คือสิ่งของต่างๆกันเช่นต้นไม้สีเขียวในซัมเมอร์สีส้มของออทัมที่หิมะปกคลุมของวินเทอร์หากเราเลือกซัมเมอร์ไปแล้วเราอยากได้ต้นไม้ที่มีหิมะปกคลุมเหมือนวินเทอร์เนี่ยเราไม่สามารถกลับมาแก้ไขมันได้นอกจากเราต้องเริ่มสร้างแมปใหม่ทั้งหมดเมื่อเลือกธีมกันแล้วฟังก์ชันแรกที่ผมอยากจะกล่าวถึงก็คือฟังก์ชันเวลาโดยเมื่อเริ่มเกมเนี่ยผมแนะนำให้เราเลือกเวลาและองศาของดวงอาทิตย์ที่เหมาะสมก่อนแล้วก็กดล็อกไว้ซะเพื่อความสะดวกในการสร้างแมปฟังก์ชันที่2ก็คือเนินโดยเมื่อเราเลือกเนินแล้วเนี่ยและลากขึ้นลงเพื่อปรับความสูงได้เนี่ยเมื่อเราลากซ้ายขวาจะเป็นการปรับความชันหากเราทำให้มันชันน้อยลงความกว้างของฐานเนินก็จะโดนบังคับให้ใหญ่ขึ้นตามไปด้วยตัวเนินในเกม Tiny Grade นั้นถือว่าทำได้ไม่สูงเท่าไหร่เมื่อเทียบกับความสูงสุดที่เกมสามารถทำได้ฟังก์ชันที่3ก็คือน้ำตัวน้ำใน Tiny Grade นั้นจะถูกเซตให้มีความต่ำกว่าระดับพื้นราบเสมอพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเราไม่สามารถสร้างน้ำบนเนินหรือสิ่งปลูกสร้างได้รวมถึงเราทำน้ำตกไม่ได้ด้วยเมื่อเราสร้างน้ำบนตัวเนินเนี่ยเนินจะถูกทับให้หายไปเลยกลายเป็นน้ำแทนฟังก์ชันต่อมาคือต้นไม้สามารถสร้างได้ทีละต้นแต่เราสามารถลบมันได้พร้อมกันทีละหลายๆต้นการสร้างต้นไม้นั้นเราสามารถสร้างได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นบนเนินใต้น้ำหรือแม้แต่ในสิ่งปลูกสร้างหากแต่ต้นไม้ที่สร้างมาเนี่ยจะไม่สามารถเลือกรูปแบบได้มันจะถูกสุ่มขึ้นมาโดยโปรแกรม Tiny Grade และจะถูกลบหายไปเมื่อเรานำสิ่งปลูกสร้างอื่นมาทับมันฟังก์ชันที่5ถนนในปัจจุบันเราไม่สามารถเลือกลายของถนนได้ตัวถนนเนี่ยสามารถสร้างบนบกขึ้นเนินและในน้ำได้เมื่อทำการสร้างถนนติดกับสิ่งปลูกสร้างระบบจะทำการสร้างประตูไว้โดยอัตโนมัติและหากติดสิ่งปลูกสร้างเป็นแถวยาวบริเวณกว้างสิ่งปลูกสร้างจะทำการสร้างประตูเป็นรูกว้างๆให้มองลอดเข้าไปข้างในได้โดยที่เราเนี่ยสามารถปรับความสูงของประตูได้จนแทบจะชนขอบหลังคาของสิ่งปลูกสร้างเลยทีเดียวฟังก์ชันที่6คือดอกไม้ตัวดอกไม้สามารถสร้างโดยการลากได้สามารถสร้างได้ทั้งบนบกในน้ำและในสิ่งปลูกสร้างทริคในการสร้างดอกไม้ก็คือเมื่อเราสร้างดอกไม้เป็นบริเวณกว้างเนี่ยดอกไม้มันจะถูกแทรกด้วยพุ่มไม้ทำให้ดูเป็นดอกไม้ป่าดังนั้นหากเราต้องการทำสวนดอกไม้เนี่ยเราจำเป็นต้องปรับขนาดของตัวแปลงให้เล็กที่สุดและใช้ลักษณะจุดเอาแทนที่เราจะลากมันเช่นเดียวกันหากเราสร้างดอกไม้ติดถนนหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยดอกไม้จะมีความเขียวน้อยกว่าการที่เราไปสร้างมันไว้โดดๆแล้วเมื่อเราสร้างถนนทับดอกไม้พุ่มไม้จะไม่เปลี่ยนเป็นดอกไม้ดังนั้นเราจึงควรสร้างถนนหรือสิ่งปลูกสร้างก่อนที่เราจะสร้างดอกไม้นั่นเอง
อย่างสุดท้ายดอกไม้ไม่สามารถทับถนนบนบกได้แต่สามารถทับถนนในน้ำได้ฟังก์ชันที่ 7 สิ่งปลูกสร้างและกำแพงสิ่งปลูกสร้างในไทดิเกรดจะสามารถสร้างได้แค่รูปแบบสี่เหลี่ยมและวงกลมไม่สามารถสร้างสามเหลี่ยมหรือครึ่งวงกลมได้หากอยากได้หลายๆเหลี่ยมเนี่ยเราจะเป็นต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างทับกันเองตัวสิ่งปลูกสร้างสามารถสร้างทับกันเองเพื่อนำมาสร้างปราสาททรงต่างๆได้สามารถสร้างทับเนินได้แต่จะถูกเนินบังสามารถสร้างบนเนินได้แต่ความสูงสุดก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นสามารถสร้างในน้ำได้โดยฐานของสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันจะจมน้ำสามารถสร้างทับถนนได้โดยจะมีประตูติดถนนและเมื่อกดโฟกัสด้วยการคลิกขวาเพื่อเลื่อนสิ่งปลูกสร้างออกเนี่ยถนนหรือเนินก็จะยังคงอยู่ไม่ได้พังลงไปตัวสิ่งปลูกสร้างมีความสูงสุดอยู่ที่4ชั้นและไม่สามารถปรับความสูงของกำแพงด้านในด้านหนึ่งได้ให้เป็นพิเศษแต่ยังสามารถยกฐานของสิ่งปลูกสร้างให้สูงขึ้นไปได้อีกซึ่งโดยรวมแล้วเมื่อเราปรับหลังคาด้วยเนี่ยสิ่งปลูกสร้างนั้นจะสามารถสูงได้มากกว่าเนินที่สูงที่สุดได้ถึงประมาณ8เท่าเลยทีเดียวตัวหลังคาของสิ่งปลูกสร้างสามารถปรับให้ยืดสูงขึ้นได้และเมื่อปรับลงจนสุดเนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะของปล้อมปราการหลังคาทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเมื่อปรับด้านซ้ายมันจะทำให้หลังคาแหลมขึ้นเป็นลักษณะเหมือนทรงจีนขณะที่ปรับขวาจะโค้งมาเหมือนโรงนาหรือเหมือนโรงงานแล้วเมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปที่บนสุดของหลังคาสี่เหลี่ยมเรายังสามารถปรับหลังคาให้มันเหลือ2เหลี่ยมเป็นลักษณะคล้ายกับโบสถ์ได้อีกด้วยขณะที่หลังคาทรงกลมเนี่ยทำได้แค่ปรับด้านซ้ายให้มันเป็นทรงแบบหมวกวิสาทหรือปรับด้านขวาให้มันเป็นทรงกลมแบบหอดูดาวเท่านั้นเองสำหรับการสร้างสิ่งปลูกสร้างสูงๆไม่ให้น่าเกลียดเนี่ยเราสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างซ้อนไว้เป็นชั้นๆด้านใต้ได้ให้มันทับกับตัวฐานที่ถูกยกขึ้นไปไม่ให้มันน่าเกลียดเช่นเดียวกันหากเรามองมุมสูงเนี่ยเราสามารถทำให้สิ่งปลูกสร้างทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันดูเหมือนกำแพงขนาดใหญ่หรือสะพานหินได้เช่นกันต่อมาคือกำแพงเวลาสร้างเนี่ยสามารถลากสร้างได้ไม่จำกัดความยาวสามารถสร้างต่อกันได้หลายๆที่โดยไม่มีรูช่องว่างหากไม่ต้องการให้มันต่อกันเนี่ยสามารถกดคอนโทรลค้างไว้หากแต่ว่ากำแพงเนี่ยมันไม่มีฟังก์ชันล็อกกิจสร้างให้มันเป็นเส้นตรงได้หากอยากสร้างให้มันตรงเนี่ยเราก็ต้องลากเอาเองให้มันตรงหรือไม่เนี่ยเราก็กดโฟกัสเข้าไปนั่งแก้ให้มันตรงทีละจุดตัวกำแพงที่ติดถนนเนี่ยจะเกิดรูประตูขึ้นมาโดยที่ตัวประตูนั้นสามารถปรับความสูงได้สูงสุดเลยหรือก็คือเลยความสูงของตัวเนินไปนิดหน่อยเท่ากับความสูงสุดของกำแพงหินหากแต่ว่าตัวกำแพงไม้เนี่ยไม่สามารถปรับความสูงได้แต่อย่างไรก็ตามแม้กำแพงจะยกฐานให้สูงขึ้นเหมือนสิ่งปลูกสร้างไม่ได้เนี่ยแต่กำแพงสามารถสร้างบนเนินได้นั่นทำให้กำแพงสามารถสูงขึ้นได้อีกเช่นเดียวกันกับสิ่งปลูกสร้างมันสามารถสร้างในน้ำได้เช่นกันฟังก์ชันที่ 8 หน้าต่างโคมไฟธงและปล่องควันหน้าต่างของไทดิเกรดเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3รูปทรงคือสี่เหลี่ยมโค้งบนและอันสุดท้ายคงไม่เหมาะที่จะจัดเป็นหน้าต่างเท่าไหร่ผมขอเรียกมันว่ารูก็แล้วกันโดยฟีเจอร์ของหน้าต่างเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่มันสามารถรวมกันได้หากเราสร้างมันติดกันสามารถรวมกันได้ติดกันสูงสุด3อันหน้าต่างสี่เหลี่ยมและหน้าต่างโค้งบนเนี่ยจะเป็นแบบที่สามารถสร้างบนหลังคาได้ให้ดูเหมือนห้องใต้หลังคาขณะที่ตัวรูเนี่ยไม่สามารถสร้างบนหลังคาได้นอกจากนี้เนี่ยหน้าต่างสี่เหลี่ยมและหน้าต่างโค้งบนเมื่อลากลงมาติดกับพื้นเนี่ยมันจะกลายเป็นประตูสี่เหลี่ยมหรือประตูโค้งขณะที่ตัวรูเนี่ยไม่สามารถทำได้ตัวหน้าต่างสี่เหลี่ยมเนี่ยจะพิเศษกว่าตรงอื่นตรงที่ว่าสามารถนำไปเข้ามุมได้โดยที่เมื่อเราคลิกซ้ายซ้ำลงไปที่หน้าต่างเนี่ยจะมีของประดับตกแต่งหน้าต่างขึ้นมาเช่นเสื้อผ้าที่ตากอยู่โดยเสื้อผ้าจะทำการเชื่อมกันกับหน้าต่างอื่นๆหากอยู่ใกล้กันมากพอและแน่นอนว่าสามารถเชื่อมกันข้ามสิ่งปลูกสร้างได้ด้วยและของประดับพวกนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปเมื่อเราสร้างหน้าต่างใกล้พื้นสำหรับตัวหน้าต่าง1บานหรือรวมกัน3บานก็ตามเนี่ยตัวของประดับเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากมายนักนอกจากตัวมันจะใหญ่ขึ้นเฉยๆเมื่อนำหน้าต่างไปติดกับกำแพงหินเนี่ยสำหรับหน้าต่างสี่เหลี่ยมเนี่ยจะได้หน้าต่างพังๆสำหรับหน้าต่างโค้งบนเนี่ยจะได้หน้าต่างที่ไม่มีกระจกและสำหรับรูเมื่อเราสร้างบนอาคารบ้านเนี่ยจะเห็นว่าสีรอบๆรูนั้นเนี่ยมันมีการลอกออกไปทำให้มันดูเก่าต่างกับการติดบนกำแพงหินสุดท้ายผมคงไม่ต้องบอกว่าเราไม่สามารถสร้างอะไรก็ตามในฟังก์ชันหน้าต่างกับกำแพงไม้ได้ต่อมาผมจะพูดถึงโคมไฟเราสามารถวางมันไว้โดดๆบนพื้นได้โดยที่มันจะมีเสามาให้หากแต่ทุกเสาไฟที่เราวางเนี่ยมันจะหันไปด้านเดียวกันเสมอห
ากเราวาง10 เสาก็หมายความว่าเราต้องมานั่งหมุนองศาใหม่กันทุกเสาและแน่นอนว่าโคมไฟเนี่ยสามารถติดกำแพงและสิ่งปลูกสร้างได้โดยจะหันหน้าไปทิศเดียวกับผนังเราไม่สามารถไปหมุนปรับอะไรมันได้อีกดังนั้นหากเราต้องการทำโคมไฟอยู่ใต้น้ำเนี่ยเราต้องนำมันไปติดอยู่กับกำแพงหรือผนังเพราะเราไม่สามารถปรับความสูงของเสาไฟได้นอกจากนี้เนี่ยโคมไฟยังสามารถเปลี่ยนสีได้หากแต่เมื่อเรานำโคมไฟไปวางใกล้กันเนี่ยสีที่ต่างกัน2 สีเนี่ยมันจะไม่ผสมกันตรงกลางแล้วมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินักดังนั้นเราจึงไม่ควรวางโคมไฟสีต่างๆไว้ใกล้กันเท่าไหร่นักและสิ่งที่น่าผิดหวังสำหรับโคมไฟก็คือแม้ว่ามันจะเข้ามุมได้และสามารถวางบนหลังคาที่ปรับต่ำสุดจะเป็นหอคอยได้หรือหลังคาทรงโบสถ์ได้แต่เราไม่สามารถนำมาแขวนหรือห้อยกับหลังคาอื่นๆได้เลยต่อมาคือธงของไทนี่เกรดเนี่ยมีอยู่6 สัญลักษณ์โดยจะเปลี่ยนไปโดยการเรานั่งคลิกซ้ายเอาให้มันเปลี่ยนและไม่สามารถอัพรูปสัญลักษณ์อะไรลงไปได้หากแต่ยังสามารถเปลี่ยนสีธงได้สามารถวางในน้ำได้บนบกได้บนเนินหรือแม้กระทั่งบนหลังคาได้หมดเลยหากวางติดกับผนังเนี่ยก็จะเป็นธงแขวนและธงแขวนเนี่ยจะสั้นลงไปอีกหากเราเลื่อนมันไปติดกับประตูหรือหน้าต่างด้านล่างเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่เราสามารถวางธงบนหลังคาได้แต่เราวางธงบนยอดกำแพงไม่ได้ทำให้ตัวกำแพงเนี่ยสามารถทำได้แค่ธงแขวนนั่นเองตัวธงเนี่ยมักจะเชื่อมถึงกันด้วยธงแขวนขนาดเล็กโดยดีไซน์และสีเนี่ยจะสลับกันไปมาระหว่างธงด้านซ้ายกับธงด้านขวาและแน่นอนว่าเราสามารถทำธงแขวนข้ามตึกได้อย่างไรก็ตามธงแขวนเนี่ยจะไม่มีธงแขวนขนาดเล็กเชื่อมกับธงปักเช่นเดียวกันกับธงที่ปักบนหลังคาเนี่ยจะไม่มีธงจิ๋วพวกนี้เช่นกันสุดท้ายแล้วเราสามารถปิดธงจิ๋วพวกนี้ได้ไม่ต้องให้มันเชื่อมกันในฟังก์ชันเปลี่ยนสีปล่องควันเราสามารถติดปล่องควันได้ที่ผนังสิ่งปลูกสร้างหลังคาและก็กำแพงหินโดยความสูงต่ำสุดและสูงสุดของปล่องควันนั้นขึ้นอยู่กับขนาดและความสูงของตัวผนังและหากเราเอาอะไรไปบังปล่องควันจากด้านบนเช่นหน้าต่างไฟธงปล่องควันอิฐก็จะกลายเป็นปล่องควันเหล็กเล็กๆเช่นเดียวกันกับการที่เราเนี่ยหาอะไรไปติดด้านหลังกำแพงหินและฟังก์ชันสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือฟังก์ชันถ่ายรูปโดยที่เราเนี่ยจะเรียงจากล่างขึ้นบนเพราะผมคิดว่าเราควรจะปรับแต่งตั้งแต่ล่างขึ้นมาดูจะเหมาะสมกว่าอย่างแรกคือการปรับแสงมันก็เหมือนกับฟังก์ชันแรกที่ผมอธิบายไปอย่างที่2คือการปรับโหมดต่างๆมันจะมีโหมดสีน้ำโหมดโมเดลสามารถเปิดร่วมกันได้และอีกอันหนึ่งคือเราสามารถเปิดการมองทะลุต้นไม้ได้ฟังก์ชันที่3คือโหมดฟิลเตอร์เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศโดยรวมของภาพอย่างที่4เนี่ยมันคือการปรับ Hue ปรับ Contrast และปรับ Brightness โดยยิ่งเราปรับ Contrast สูงและ Brightness ต่ำเนี่ยภาพจะยิ่งดูสมจริงมากขึ้นอย่างที่5ที่อยู่ตรงกลางก็คือปุ่มถ่ายภาพเราสามารถกดถ่ายภาพได้หลังจากที่เราปรับสิ่งต่างๆจนชอบใจแล้วอย่างที่6คือการปรับความกว้างของโฟกัสถ้าเราเปิด Depth of Field ใน Setting ไว้การถ่ายภาพที่อยู่ไกลจากโฟกัสเนี่ยมันก็จะเบลอขึ้นเรื่อยๆอย่างที่7ฟังก์ชันแรกเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยมีกรอบดำๆตามมุมเหมือนภาพยนตร์ฟิล์มเก่าๆขณะที่อันถัดมาเนี่ยจะเป็นการปรับความเบลอของภาพที่อยู่ห่างจากจุดโฟกัสว่าจะให้มันเบลอมากหรือเบลอน้อยอย่างที่8คือฟังก์ชันซูมตัวเราเนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชันซูมได้จากการเลื่อนลูกกลิ้งตรงกลางเมาส์อยู่แล้วนะเพราะอย่างนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมากดที่ฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับอย่างที่9เนี่ยคือโหมดของมุมกล้องต่างๆนอกจากการใช้เมาส์เพื่อขยับหน้าจอแล้วเนี่ยในการเลือกมุมกล้องเนี่ยเรายังสามารถใช้ปุ่ม WASD เพื่อขยับได้อีกด้วยนะอันแรกเนี่ยคือโหมดปกติเหมือนเวลาเราสร้างแมปปกติเลยอันที่2เนี่ยจะถูกจัดให้รู้สึกเหมือนกับภาพมุมถ่ายหนังเลยที่เราเรียกกันว่า Bird Eye View นั่นเองอันที่3เนี่ยคือโหมดคนเดินหรือที่เราเรียกกันว่า First Person ขณะที่อันที่4เนี่ยคือภาพที่มองจากมุมบนลงมาหรือที่เรามักเรียกกันว่า Top Down View และฟังก์ชันสุดท้ายหรือคืออันบนสุดเนี่ยคือการเปิดโฟลเดอร์เก็บภาพที่เราถ่ายไว้ให้ออกมานอกเกมให้เรานำไปใช้ได้ตามต้องการนั่นเองสำหรับตัว 3D Grade นั้นการถ่ายรูปเพื่อโชว์สิ่งต่างๆอย่างเช่นอาคารและสถานที่นั้นมันไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ซูมเข้าไปหากแต่เมื่อเราต้องการภาพ Pattern Map การถ่ายภาพเต็มระยะพื้นที่การสร้างของ 3D Grade เนี่ยมันจะทำให้ภาพแตกเมื่อเราซูมเข้าไปในระยะที่เราใช้เล่น TRPG กันได้ในระดับปกติ
ดังนั้นผมจึงแนะนำว่าหากทุกท่านไม่มีโปรแกรมสำหรับเพิ่มความละเอียดของภาพอย่างพวก Topaz Photo AI หรืออะไรก็ตามนะครับ ให้ซูมเข้าไปถ่ายแค่ทีละ1 ใน 4ของแมปก็พอนะครับ อย่างสุดท้ายท่านสามารถบันทึกแมปจาก Tiny Grade เป็นไฟล์วิดีโอได้ ด้วยโปรแกรมบันทึกภาพหน้าจอตามแต่ที่พวกท่านมี และหากไม่มีก็สามารถกด Print Screen ที่อยู่บนคีย์บอร์ดของทุกท่าน เพื่อใช้โปรแกรม Snapping Tool ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีสำหรับ Windows ในการบันทึกหน้าจอได้เช่นกัน สุดท้ายแล้วที่ผมอยากจะบอกก่อนที่จะจบการสอนไทยที่เกรดนั่นก็คือ ไฟล์ภาพก็ดีหรือจะไฟล์วิดีโอก็ดี ในปัจจุบันนั้นเนื่องด้วยข้อจำกัดทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยเราไม่ควรใช้ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่เกิน50 เมกะไบต์ไม่ว่าตัวเซิร์ฟเวอร์มันจะโฆษณาว่ามันสามารถใส่ได้เกินกว่านั้นหรืออะไรก็ตาม สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง กับผม GM w a r m i l i o n ช่องวันทูทีตัวเทคนิคเกตที่ผมได้นำเสนอไปในคลิปนี้นั้นอยู่ในเวอร์ชัน 1.8.5 ซึ่งตัว Developer เนี่ยได้มีการพัฒนาแล้วก็อัปเดตอยู่เสมอๆ หากว่ามันมีการพัฒนาที่มีเนื้อหามากเพียงพอเนี่ยผมจะทำคลิปเกี่ยวกับตัว Tiny Gate ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ